ผมอดีตมือปืนรับจ้างด้วยมือข้างนี้เคยเหนี่ยวไกปิดชีพคนมามากมายแต่วันนี้ด้วยมือข้างนี้จับตะหลิวทอดไก่ขายเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับผมและครอบครัวสวัสดีครับพี่นนท์ใช่ไหมครับขายดีไหมครับเนี่ยวันนี้มาได้ครับมาได้เดี๋ยวผมช่วยขายมาเลยเชิญมาขอกินก่อนนะ วิรานนท์ศรีสวัสดิ์อายุ 56 ปีพ่อค้าขายไก่ทอดหน้าตาใจดีคนนี้ในอดีตชีวิตและอาชีพของเขาคือมือปืนรับจ้างครับทุกวันนี้ชีวิตของพี่นนท์คือพ่อค้าขายไก่ทอดธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตเรียบง่ายเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆพี่น้องพ่อค้าแม่ขายในตลาดนัดเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอย่างมีความสุขซึ่งต่างจากชีวิตในอดีตเมื่อ20 กว่าปีก่อนราวฟ้ากับดินครับผมทำในสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนรู้ว่าทำผิดพลาดต่อสังคมก็อยากจะทำอะไรที่มันดีขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับสังคมต่อไปก็ตั้งใจทำไก่ทอดเรามีอยู่แล้วสิ่งแรกคือเราหางานทำถ้าไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้เราก็อดตายไม่ตายคนเดียวครอบครัวก็ตายด้วยเห็นไหมมีภาระหลายอย่างก็เลยตัดสินใจว่าเอาไก่ทอดมาลองดูลองขายดูมันก็ได้ มันก็ได้ทุกวันนี้ก็พาครอบครัวอยู่รอดได้ในอดีตเบื้องหลังชีวิตของพี่นนท์ต้องทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดเสี่ยงตายกับชีวิตที่ไม่ธรรมดายากเกินกว่าที่ใครจะรับรู้และเข้าใจในวิถีแห่งนักฆ่ามือปืนรับจ้างครับเปิดโปงคลายปมเจาะลึกถึงชีวิตของชายคนนี้ผมอดีตมือปืนรับจ้างอดีตมือปืนรับจ้างตัวจริงครั้งหนึ่งพี่นนท์คนนี้เคยมีอาชีพรับจ้างฆ่าคนครับเจ้าของฉายานนท์เพชรบุรีเดินสายดับชีวิตคนทั่วประเทศมีเหยื่อไม่ต่ำกว่า20 รายเสียชีวิตด้วยคมกระสุนของเขาในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีสืบพันเรื่องเจาะลึกถึงเบื้องหลังเบื้องลึกแห่งประสบการณ์ตรงสถานการณ์จริงบนวิถีของนักฆ่าวิถีแห่งตำนานมือปืนชนิดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับชีวิตของชายคนนี้นนท์วิรานนท์ศรีสวัสดิ์อดีตมือปืนรับจ้างตัวจริงพี่นนท์ครับจุดผกผันของชีวิตที่ทำให้เด็กเกเรคนหนึ่งกลายมาเป็นมือปืนได้เป็นยังไงครับผมว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่จะดึงแล้วเข้าไปในวังวนตรงนี้ไปมีเรื่องในร้านอาหารแล้วครับ เกิดไปยิงเขาก็เลยต้องหาที่พึ่งนั่นคือครั้งแรกที่ไปยิงคนอื่นหรือเปล่าครับครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับก็18-19ครับในวัย18 ปีนนท์คือหนุ่มน้อยจากเมืองเพชรรักเพื่อนฝูงและมีนิสัยเกเรตามประสาวัยรุ่นแต่จุดผกผันของชีวิตเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีเหตุวิวาทก่อตัวเป็นการห้ำหั่นรุนแรงเกือบถึงชีวิตปืนคืออาวุธที่เขาเลือกใช้ตัดสินใจเหนี่ยวไกจนคู่อริเกือบสิ้นชื่อแต่เข้าไปแล้วอ่ะพอทำไปแล้วมันจะเกิดความกลัวคือ วังวนในวงนักเลงอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกไม่มีที่สิ้นสุดมี1ก็มี2มี2ก็มี3ฉะนั้นถ้าใครเข้าไปในวังวนนี้ได้มันจะถอนตัวยากผมจะพูดเลยว่าจุดจบของ ของการกระทำอย่างที่ผมเคยทำมาแล้วอะไม่ตายก็ติดคุก
จากหัวโจกแก๊งนักเลงวัยรุ่นสู่นักฆ่ามืออาชีพด้วยความหวาดกลัวจากเหตุยิงคนเกือบตายเขาได้รับการดูแลปกป้องจากผู้มีอิทธิพลแห่งเมืองเพชรก่อเกิดเป็นวังวนบุญคุณที่ต้องทดแทนอย่างไม่รู้จบความกลัวก็ต้องโดยลักษณะวิสัยของ เด็กอ่ะมันก็ต้องหาที่พึ่งก็ต้องไปพึ่งผู้ใหญ่ไปพึ่งผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนที่เรานับถืออะไรประมาณเนี้ย ก็เห็นว่าผมใจถึงใจใช้ได้ประมาณนี้มั้งก็ ส่งงานมาให้ทีนี้ผมว่าเงินมันล่อใจมากกว่าผมคิดว่าผมไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักคนนี้ความฮึกเหิมคือทำชั่วโมงนั้นทำได้ทุกอย่างขอให้ได้เงินคุณเดินเข้าไปเหนี่ยวไกลแล้ววิ่งออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วได้รับตังค์เป็นก้อนคุณว่างานสบายไหมด้วยการเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนใจเด็ดห้าวหาญไม่เกรงกลัวผู้ใดบวกแรงจูงใจคือเงินก้อนโตนำพาให้พี่นนท์ลุ่มหลงสู่วังวนนักฆ่าขอเพียงนายสั่งเขาคนนี้พร้อมเหนี่ยวไกปลิดชีวิตเหยื่อทันทีด้วยผลงานที่ดุดันเฉียบขาดรวดเร็วในเวลาเพียงไม่นานชื่อของนนท์ก็แจ้งเกิดในฐานะมือปืนรับจ้างระดับพระการชื่อนนท์เพชรบุรีคนจ้างยังมาประมาทหน้าผมเลยว่าอย่างนี้ตัวเท่าลูกหมาจะให้ไปทำผมบอกถ้าไม่ถูกหัวผมไม่เอาตังค์สรุปแล้วต้องมาจ่ายผม2 เท่าด้วยความเหิมเกริมคนแล้วคนเล่าศพแล้วศพเล่าที่ผ่านมือของนนท์เพชรบุรีและต้องสังเวยจบชีวิตด้วยคมกระสุนจากกระบอกปืนของเขารวมแล้วมีมากกว่า20 ศพในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับเขาบอกว่าสำหรับมือปืนซุ้มเพชรบุรีมีกฎที่ต้องยึดถือก็คือไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเหยื่อเป็นใครไม่จำเป็นต้องรู้ว่างานมาจากไหนและเมื่องานมาต้องทำและต้องทำให้สำเร็จหน้าที่ของเขาคือเหนี่ยวไก่หนีเอาตัวให้รอดแล้วรับเงินไม่มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่าไปรับงานมาจากไหนคำว่าซุ้มคือผู้ใหญ่สั่งมาก็ ก็ต้องทำคำว่าบุญคุณความแค้นวังวนในวงนักเลงอ่ะมันมีจริงถ้าผมคิดจะหยุดผมเบื่อที่จะทำผมบอกได้ไหมทุกคนมีปืนแม้กระทั่งคนที่พาไปใครไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นแม้แต่คนที่พาไปชี้ตัวชี้เป้าหรือคนขับรถพาหนีพาไปเนี่ยมันก็ไว้ใจไม่ได้เบื้องลึกในจิตใจเขาไม่เคยคิดอยากเป็นนักฆ่าหลายต่อหลายครั้งที่เขาอยากจะหยุดวิถีแห่งวังวนนี้แต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยวทรมานในห้วงแห่งความทุกข์หวาดระแวงทุกคนและต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะกลัวความผิดทางกฎหมายหนีตายจากการตามล่าของคู่อริและต้องคอยระมัดระวังมือมืดศัตรูที่มองไม่เห็น
ก็ก่อนที่ผมจะถูกจับไม่ถึงเดือนมั้งผมเคยถูกขับยิง2 ครั้งเพราะรถผมเป็นรถเครื่องแต่ของเขาเป็นปิกอัพตามมาไงมาถึงทางเบี่ยงผมได้ยินเสียงปืนปั้งแล้วรถสะดุดรถเครื่องสะดุดโดนยิงแน่ผมก็บิดรถเครื่องหนีพอหนีไปแล้ว พอรู้ว่าพ้นแล้วเช้ามาผมก็ไปดูรถพอยังไงรถต้องถูกยิงแน่นอนถ้าสูงขึ้นมาอีกเซนเดียวก้นกบผมพังโดนเบาะพอดีผมก็คิดว่าถ้าผมไม่ถูกจับผมก็ตายในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นญาติ ภายหลังรอดชีวิตจากการถูกตามฆ่าไม่ถึงเดือน ในปีพศ 2520 นนท์เพชรบุรี คุณเชื่อไหมว่าผมนอนอยู่บนห้องประหารน่ะเพื่อนที่เคยเที่ยวเคยทำงานมาด้วยกันเคยเที่ยวมาด้วยกันถูกอุ้มเข้าหลักประหารต่อหน้าต่อตาผมยังไม่มีปัญญาช่วยเลยเป็นสิ่งที่จะต้องจำยอมคำพูดเดียวคือหมดเวรหมดกรรมกันเท่านี้แต่สรุปแล้วใครที่ช่วยผมรอดให้มานั่งพูดอยู่ตรงนี้ได้เพราะบารมีจากในหลวงท่านถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงเมตตาผมก็ไม่รอด พี่นนท์ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตนานถึง 20 ปี ก่อนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกครั้ง และได้อิสรภาพให้กลับคืนสู่สังคม ผมติดคุกขาดอยู่11 วันครบ20 ปี ผมออกมายังมีคนมาเสนอให้ผม แต่ผมไม่เอาไม่ทำต่อให้เอาเงินมากองให้ผมเป็นล้านผมก็ไม่เอา ผมหันหลังให้ทุกอย่างแล้ว จะคิดยังไงกับผมก็แล้วแต่เพราะชีวิตผมมันบอบช้ำมาพอแล้ว ความทุกข์ทรมานเมื่อสูญเสียอิสรภาพกับเวลา 20 ปี มากพอที่จะทำให้นนท์คิด ทบทวน ไตร่ตรองและกลับตัวเป็นคนดี โดยไม่คิดหันหลังกลับสู่วังวนเดิมอีก คุณคิดไหมว่าผมจำตวนอยู่กี่ปีร่องน้ำวันที่ถอดตวนอะร่องน้ำสักขนาดเนี้ยผมไม่สามารถที่จะก้าวขาข้ามร่องน้ำได้อะผมต้องคานข้ามอะเพราะมันจำตัวนานไงโทษสูงแล้วก็มีความผิดต้องจำตวนตลอด ผมไม่สามารถที่จะเดินก้าวขาข้ามร่องน้ำได้ผมต้องนั่งลงแล้วก็คานข้ามร่องน้ำและจะให้ผมกลับไปทำอย่างนั้นอีกไม่ได้แล้ว ผมไม่เอาแล้ว พี่นนท์บอกว่า คุกและการเวลามีค่ามากพอที่จะหล่อหลอมให้เขาเป็นคนใหม่ นนท์เพชรบุรีมือปืนใจเหี้ยมได้ตายไปนานแล้ว ตั้งแต่วันที่ถูกตัดสินประหารชีวิต และก่อเกิดเป็นนนท์คนใหม่ นับตั้งแต่วินาทีที่ได้รับอิสรภาพพระราชทานอภัยโทษ เป็นพี่นนท์ที่ทุ่มเทกำลังเสียสละชีวิต มุ่งทำแต่ความดีให้กับครอบครัวและสังคม ภูมิใจที่แกแบบรักครอบครัวค่ะ รักลูกรักเมียแกไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยอะค่ะแบบภูมิใจแกตรงนี้แล้วก็แกเป็นคนที่ขยันมากจ้ะทำอะไรเงี้ยแกภูมิใจแกค่ะบอกตรงๆ คือชีวิตผมมันผิดพลาดมานานแล้ว ถ้าไม่เคยลำบากมาก่อน เราก็จะไม่พบความสำเร็จ ไม่รู้ว่าความสำเร็จอยู่ตรงไหนฉะนั้นเราต้องตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องคืนให้กับสังคมบ้างฉะนั้นก็จึงมีไก่ทอดอร่อยกินไง ถ้าท่านผู้ชมชอบนะฮะคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหนุ่มคงกระพัน Official ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ